สวัสดีครับสำหรับ Geometry Node ที่ผมจะมาสอนกันในวันนี้จะเป็นการนำตัว point นะครับวิ่งตาม curve นะครับแล้วก็ใช้ Geometry Proximity นะครับในการควบคุม Scale นะครับให้มันไปตามตัว point นะครับที่ส่องแสงสว่างอยู่อย่างนี้ซึ่งบทเรียนเนี่ยทุกคนจะได้เรียนการต่อโหนดที่ไปในขั้นแอดวานซ์มากขึ้นนะครับและถ้าเราสามารถนำไปปรับใช้กับงานของตัวเองได้วิธีเนี้ยจะทรงพลังมากเพราะว่าผมได้ลองแล้วมันสามารถนำเอาไปทำพวกmotion graphic ได้เยอะมากนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการเพิ่ม curve line ขึ้นมานะครับจะเป็น curve ประเภทไหนก็ได้แต่ว่าผมจะใช้ curve จากทรงนี้นะครับ torus นะครับ curve ของ torus ที่ผมจะใช้ผมจะเข้ามาใน Face Mode แล้วก็มาที่เมนู Face นะครับแล้วก็เลือก Poke Face นะครับเสร็จแล้วกด Drive to Course นะครับหรือ Alternate J นะครับเราก็จะได้เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกนะครับเลือก Loop เส้นEdge Loop ตัวนี้สักอันหนึ่งเสร็จแล้วกด Shift D นะครับก๊อปมันออกมากด P นะครับ Selection นะครับสำหรับตัว Torus อันเก่าเราก็ลบไปได้เลยนะครับ พอเราได้เคอร์เสร็จแล้วเข้ามาในที่หน้า Geometry Nodes นะครับกด New แล้วกด Pin เพื่อล็อกตัวกราฟมันเอาไว้นะครับตัว Group Input รอบนี้ผมจะไม่ลบนะครับเพราะผมจะใช้เป็น Curve ตัวนี้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับคลิกขวานะครับ Convert to Curve นะครับโอเค ได้แล้วเราจะเพิ่มนะครับโนดที่เราต้องใช้เลยก็คือresample curve นะครับกดเสิร์ชนะครับ resample curve นะครับแล้วก็ใส่ไป30นะครับจากนั้นจะเห็นว่าตัว curve เนี่ยมันไม่ไม่สมูทนะครับมันไม่โค้งแบบสมูทนะครับวิธีที่ผมใช้นะครับผมจะใช้หนวดตัวนี้ set curve set spline นะครับ type นะครับกดมาที่เป็น nerve นะครับเราก็จะได้ curve ที่เนียนแล้วก็สมูทเรียบร้อยแล้วนะครับอันดับต่อมานะครับเราจะเพิ่ม point นะครับเพื่อให้มันวิ่งตาม curve ที่เราสร้างขึ้นมานะครับเรากดนะครับ search point นะครับเราลองต่อนะครับเราก็จะเห็นเป็น point ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับในการนำ point เพื่อวิ่งบนเส้น curve ตัวนี้เดี๋ยวผมเพิ่มจอย geometry ขึ้นมาก่อนเพื่อให้เห็นเส้น curve นะครับเราจะใช้โหนดที่ชื่อว่า sample curve นะครับมาต่อที่หลัง set spline type นะครับอาจจะเห็นได้ว่าตัว sample curve เนี่ยมันมีช่อง position นะครับแล้วก็ตัว point ก็มีช่อง position เป็นค่า input นะครับเราสามารถต่อ2ช่องนี้เข้าด้วยกันแล้วก็ตัว point เนี่ยจะมาวิ่งอยู่บน curve นะครับอันนี้เป็นเทคนิคเดียวนะครับกันกับตัวนี้ครับ add object constraint นะครับที่เป็น follow path นะครับเหมือนกันเลยนะครับเราก็จะใช้ค่า factor นะครับ0ถึง1นะครับก็คือจากจุดเริ่มต้นมายังจุดจบนะครับก็คือจะครบวนรอบนะครับโอเคเมื่อเราวางตัว point เนี่ยให้มันมาอยู่บนcurve เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถนะครับ instant on point นะครับ
พื่อที่จะเอาตัวobject มา instance นะครับแล้วก็ instance on point object เนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ได้แต่ว่าผมจะเอาตัวนี้ขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับเป็นโคนนะครับเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูจะเห็นว่าตัวโคนผมปรับให้เล็กๆหน่อยจะเห็นว่าตัวโคนเนี่ยมันไม่ได้ชี้ไปตามเส้นเคอร์ฟนะครับวิธีการแก้ปัญหาตัวนี้นะครับเราต้องปรับค่า rotation นะครับให้มันไปตามเคอร์ฟนะครับเรามาดูช่องนะครับมันมีช่อง tangent นะครับของ sample curve นะครับเราสามารถใช้โหนดตัวนี้ align rotation to vector นะครับต่อช่องนะครับ tangent นะครับมาที่ vector นะครับแล้วก็ช่อง rotation เข้ากับ rotation นะครับตัวนี้มันก็จะเลื่อนไปตามเส้นเคอร์ฟแล้วนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้ perfect มากนะครับแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับเวลาเราdisable ตัวเส้นเคอร์ฟตัวนี้ออกไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นมากนะครับอันนี้คือวิธีการแก้ไขปัญหาแต่ที่ผมจะใช้จริงๆเนี่ยจะเป็น icosphere ตามแบบนะครับปรับให้ได้ประมาณ0จุดผมปรับไปตรงนี้ก่อนจะได้เห็นนะครับต่อมานะครับถ้าเราอยากจะให้มันหมุนเนี่ยตัว icosphere เนี่ยหมุนไปตามเส้นเคอร์ฟอัตโนมัติตามไทม์ไลน์ตามเวลาเรากดเล่นเนี่ยให้เรามาที่นะครับเพิ่มนะครับ scene time นะครับต่อช่อง second เข้ากับ factor นะครับแล้วก็เราก็ลองเล่นดูมันก็จะเล่นแต่เห็นไหมครับมันเล่นได้แค่ลูปเดียวแล้วมันก็หยุดนะครับอันนี้ผมจะเพิ่ม match node เข้ามาก่อนนะครับแล้วก็เพิ่มเป็น multiply นะครับเพื่อกำหนดความเร็วนะครับให้มันช้าลงแล้วเราก็ให้เพิ่มโหนดตัวนี้เข้ามานะครับ match node นะครับ copy มาเป็น fraction นะครับ fraction ก็คือเมื่อมันถึงค่า1แล้วเนี่ยมันจะ reset ของตัวมันเองนะครับเปิดให้ดูนะครับเห็นไหมครับมันจะ reset แล้วก็วิ่งเป็น loop นะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรมันเพิ่มเติมเลยนะครับเราก็จะได้ตัวควบคุมการเล่นแล้วต่อมาที่เราต้องทำเลยก็คือเราต้อง instant นะครับตัวcurve circle นะครับบนไอตัว curve อันแรกนะครับวิธีการทำนะครับเราต้องย้อนกลับมาที่ตัว curve ตัวนี้ผมจะวางเพิ่ม resample curve เข้ามาก่อนแล้วก็ต่อตัวนี้นะครับตัวนี้ผมจะเซตไปสัก100นะครับแล้วก็ตัว instant นะครับอย่าลืมแล้วก็เซต spline type มันด้วยเซตเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็เพิ่ม instant on point เข้ามานะครับตัว instant on point เราก็จะเอามาต่อไว้ผมจัดเรียงก่อนเอามาต่อไว้ตรงนี้แล้วก็ต่อมาที่ point ได้เลยนะครับตัว stand เราจะใช้เป็น curve circle
แล้วเราลองก็ต่อดูไปนะครับแล้วก็จอย Geometry มาก่อนลดขนาดนะครับให้มันเล็กลงโอเคปัญหาจะเห็นได้ว่ามันไม่เรียงไปตามเคอร์ฟที่เราต้องการนะครับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับผมลองต่อตัวนี้เข้ามานะครับ rotation โอเคจะเห็นว่ามันเหมือนจะแก้ไขได้แต่จริงๆมันแก้ไขไม่ได้นะครับเพราะผมกด play ให้ดูเห็นไหมครับตัว curve circle นะครับมันมีการหมุนทำไมมันถึงมีการหมุนนะครับเพราะว่าเราเซตนะครับ scene time ตัวนี้เอาไว้มันก็จะเล่นเนี่ยนะครับดูวิธีการต่อนะครับถ้าเราใช้ต่อ tangent จากตรงนี้มาเข้ามาตรงนี้เลยเนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้เพราะว่ามันเกิดการหมุนไปตาม scene time ฉะนั้นเราต้องแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มโหนดตัวนี้เข้ามานะครับ curve tangent นะครับตัว curve tangent ตัวนี้มันจะอ่านค่านะครับย้อนกลับไปที่ตัวนะครับ input geometry นะครับฉะนั้นมันจะข้ามตัวนี้ออกไปตัวนี้จะไม่เกี่ยวข้องกันนะครับโอเคเราก็เพิ่มโหนดตัวนี้เข้ามา copy มาต่อเหมือนเดิมครับแล้วก็ rotation โอเคนี่เราแก้ไขได้แล้วเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วตัวนี้เราก็จะเอาไปทำ instant ต่อเหมือนกันนะครับวิธีการทำ instant ก็ copy instant on point ตัวนี้มันก็จะเป็น point นะครับแล้วก็ใส่นะครับ copy icosphere เข้ามานะครับต่อโอเคได้เรียบร้อยแล้วพอได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ปรับค่าให้มันเล็กลงนะครับผมปรับไปแบบนี้ก่อนจะได้เห็นได้ชัดแล้วก็จำนวนนะครับเราอาจจะต้องลดตัว resample curve ลงมาอันนี้ไม่ใช่เราต้องลดเป็นตัวนี้ resolution นะครับ resolution ปรับให้เหลือ12นะครับโอเคเรียบร้อยได้แล้วอันนี้เราได้คร่าวๆขึ้นมาแล้วคือมองข้างในก็จะเห็นว่ามันวิ่งนะครับตามปกตินะครับเราก็ปรับให้ไอตัวไอโคสเฟียร์ที่วิ่งตามเส้นเคอร์ฟเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยสักประมาณ0.1โอเคได้แล้วเราเซตเฉดสมูทนะครับเอาไว้ด้านหลังสุดนะครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ input geometry has unsupported type คือ curve ผมต่อ curve เข้าไปก่อนผมเนี่ยต่อ curve ไว้อยู่มันก็จะแจ้งเตือนว่าตัวเนี้ยมันเซตเฉดสมูทไม่ได้แต่ว่าเราignore มันไปก็ได้ก่อนเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นนะครับเพื่อให้เราได้เห็น curve นะครับแต่ถ้าเราทำในจุดนี้เสร็จแล้วเนี่ยคือเราเห็นเป็นตัว curve แล้วเนี่ยเราก็ถอดมันออกไปตัวแจ้งเตือนเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับเมื่อเราได้อันนี้เรียบร้อยแล้วผมจะใส่นะครับ set material นะครับเพื่อที่จะวางไว้ตามจุดนะครับจุดที่ต้องการคนที่ชอบเรียงนะครับให้มันเป็นสวยๆเนี่ยสามารถกดให้มัน snap ได้นะครับเพื่อเรียงนะครับเวลาเราจัดวางเนี่ยมันก็จะได้ดูเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นสิ่งที่เราต้องทำนะครับเราจะใช้ geometry proximity นะครับในการเล่นนะครับให้มันมีเอฟเฟกต์ส่งผลต่อค่าสเกลของตัว
รอบนอกลูกกลมๆรอบนอกเนี่ยเดี๋ยวผมจัดวางให้เรียบร้อยก่อนจากนั้นเราเพิ่มนะครับ Node Geometry Proximity เข้ามานะครับก็เราจะใช้ลูกบอลตัวนี้นะครับ เราต้องลูกบอลอยู่ตรงนี้ เราต่อเข้ามานะครับ Geometry Proximity นะครับ เสร็จแล้ว สิ่งที่เราจะใช้เลยนะครับ ก็คือการให้มันสเกลเราก็ต้องเพิ่มสเกล instant นะครับต่อหลังตัวนี้นะครับแล้วเราก็ลองต่อค่า distance นะครับเข้ากับช่อง scale โอเคทุกอย่างมันหายไปหมดเพราะอะไรเรามาดูค่าตัวเตือนนี่นะครับ instant in input geometry ignore ทำไมมันถึง ignore นะครับมันหมายความว่าเวลาเราต่อข้างหลังตัว instant เนี่ยตัวนี้ลูกกลมๆตัวเนี้ยยังเป็น instant อยู่นะครับฉะนั้นเราต้องแปลงให้มันเป็น geometry จริงๆนะครับด้วยการใช้ node นะครับ realize instant นะครับวางไว้ข้างหน้าตัวนี้โอเคเราก็จะเห็นผลลัพธ์ขึ้นมาแล้วแต่ผลลัพธ์ของเราเนี่ยมันดูไม่สวยงามนะครับเพราะเราไม่มีตัวควบคุมนะครับจำได้ไหมครับตัวควบคุมที่ใช้กันบ่อยมากที่สุดคืออะไรนะครับโหนดตัวนี้เลย map range นะครับต่อมันเข้ามานะครับสำหรับค่า map range ที่ผมใช้นะครับผมจะใช้ตามนี้นะครับ formin 1.5 นะครับ formax 0 0.5 นะครับส่วน tomin นะครับ3เราก็จะได้เป็นรูปทรงแบบนี้แล้วนะครับเราลองกดเล่นนะครับโอเคถ้ามันเร็วไปเรากลับมาดูตรงนี้ลดนะครับ31อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการทำนะครับ Geometry Proximity นะครับขั้นตอนต่อมาเราต้องใส่ Material ลงไปนะครับตัว Material ที่ผมเซตเอาไว้แล้วก็มีตรงนี้ผมขอเช็คดูก่อนนะครับตัว Set Material ตัวนี้จริงๆแล้วต้องเอามาวางไว้ที่หลัง Scale Instant นะครับแล้วเราก็ก๊อปตัวนี้ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเราจะใส่เราต้องใส่ Set Material โอเคตรงนี้นะครับให้ได้ตามนี้เสร็จในการที่เราจะทำนะครับให้มันเป็นสี gradient นะครับวิ่งไปมานะครับโอเคสิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือใช้โหนดตัวนี้ straw name attribute นะครับมาวางที่ตัวนี้นะครับหลัง instant on point นะครับที่เราทำgeometry proximity เอาไว้เปลี่ยนมาเป็น instant นะครับ name นะครับ col ก็ได้เป็น color ตัว value นะครับจะให้มัน react กับอะไรเราก็ต้อง react กับตัว geometry proximity ที่ใส่ค่า map range เข้าไปแล้ว
ต่อเข้ามาเลยเราก็จะได้เป็น attribute นะครับ เพื่อนำไปใช้นะครับ ในหน้า Viewport Shading นะครับตัว Render Preview Render Engine ผมจะเปลี่ยนเป็น Cycle นะครับเพื่อให้แสงมาสมจริงขึ้นเสร็จแล้วเราก็Max Sample เนี่ยเป็น Motion Graphic ที่ไม่ได้มีดีเทลมากผมก็ปรับไป50พอนะครับบางงานเนี่ยสามารถปรับให้เหลือ25ก็ได้นะครับแล้วแต่ทรัพยากรเครื่องของเราตัว Resolution Format นะครับให้ตั้งตามนี้ไปก่อนแล้วก็เปลี่ยนนะครับผมจะเปลี่ยนมาที่ Shader Editor นะครับตัว World ผมก็จะใส่ HDRI ลงไปง่ายๆนะครับ Ray Visibility ผมลบข้างหลังออกไปนะครับกลับมาที่Shading ที่ตัว Object นะครับอันดับแรกเราก็ตัวลูกบอลนะครับไอโคตัวลูกบอลผมจะใช้ค่ามิชชั่นง่ายๆใส่ไป10เลยจบง่ายๆนะครับกลับมาที่ Geometry Node Editor นะครับหาลูกบอลเลือกโอเคแสงส่องมาแล้วนะครับเวลาเราเซต Material เราอย่าลืมมากำหนด Material ที่หน้า Geometry Node อีกทีนะครับเดี๋ยวเราก็เพิ่มนะครับอันนี้จะเป็น Material ของ Curve นะครับผมมาเซตก่อนแล้วผมก็จะใช้ Color Ramp นะครับต่อเข้าที่ Color นะครับโอเคตัวนี้จะเห็นได้ว่ามันมี Gradient Effect เรียบร้อยนะครับแต่เราต้องเอา Attribute ที่เราเซฟค่าตัว Geometry Proximity นั้นเอาไว้นะครับมาใช้นะครับเพื่อให้มัน react ไปไปตามตัว Proximity นะครับโดยการใช้นะครับในหน้า Shading Editor นะครับ Attribute นะครับต่อนะครับค่า Factor เข้าช่อง Factor นะครับเสร็จ Type เป็น Instancer นะครับ Name นะครับก็ col โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเรากดเพิ่มสีขึ้นมานะครับเปลี่ยนเป็น SSV ก็ได้นะครับแล้วก็เลือกสีให้มันดูฉูดฉาดนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันเราสามารถลองปรับค่าอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องทำสีตามผมทำตามสีได้ตามใจชอบเลยอย่างนี้ก็ได้สวยเหมือนกันนะครับโอเคแล้วเราก็ลองเล่นดูเห็นไหมครับตัวสีนะครับมันจะ react นะครับตาม geometry proximity ก็คือลูกบอลนะครับวิ่งไปตามเนี่ยสีมันก็จะไล่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เวลาเราตัดลูมนะครับให้เราดูว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วเราก็ลองเล่นดูโอเคจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจบที่ประมาณผมตัดเฟรมให้เหลือแค่150ก่อนเรากดเล่นนะครับอันนี้มันจัมป์นะครับมันจัมป์แสดงว่าผมต้องตัดเฟรมออกไปเหลือสัก143ดูโอเคก็ยังจัมป์ถ้ามันจัมป์แบบนี้แสดงว่าต้องผมเพิ่ม163ดูนะครับ
ถ้ายังมีกระตุกอยู่อย่างเงี้ยถือว่ายังใช้ไม่ได้เราลองจูนอันนี้คือวิธีการทำลูปแบบง่ายๆเรามาดูนะครับอันนี้ถือว่าโอเคแทบมองไม่เห็นนะครับเนี่ยลูปได้โอเคนะครับติดมาตัดที่เฟรม161นะครับสำหรับงานนี้เราก็จะเวลาเรา Export เนี่ยเอาไปทำงานต่อเนี่ยมันก็จะเข้าลูปเลยไม่จำเป็นต้องปรับอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมปรับให้มันเงานะครับให้สวยเปลี่ยนมาที่หน้า Layout นะครับแล้วก็ลองหามุมตรงไหนก็ได้นะครับเพิ่มกล้องเข้ามานะครับ1ตัวแล้วก็ปรับ Cam to View นะครับสามารถใช้เป็น Auto Graphic ก็ได้จัดให้งานอยู่กึ่งกลางนะครับอันนี้ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดูสวยแล้วผมจะไม่ปรับอะไรต่อนะครับแต่ว่าทุกคนสามารถเอาไปเล่นกับ Material ตัวอื่นก็ได้อย่างเช่นเป็นMetallic นะครับหรือจะเป็นอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าผมทำให้มันดูง่ายเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่สับสนนะครับให้เข้าใจได้ง่ายมากที่สุดนะครับอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ผมจะสอนการ output นะครับเพื่อไปทำ image sequence กันต่อในโปรแกรม Blender นะครับโดยตัวoutput เนี่ยก็เซฟที่ไหนก็ได้นะครับเลือกแต่ตัวไฟล์ format นะครับจาก PNG เนี่ยที่เราชอบใช้กันใช่ไหมครับผมจะใช้เป็น OpenEXR แทนนะครับ แล้วก็ปรับนะครับค่าให้ได้ตามนี้เป็น float คือ full แต่ว่าตัวเนี้ยผมจะปรับเป็น DWAA นะครับคือ lossy ก็คือเสียค่าของแสงออกไปน้อยมากๆแต่ดีกว่าไฟล์ PNG นะครับเสร็จแล้วเราก็สามารถ export ตามนี้ออกมาได้เลยตัว resolution เนี่ยแล้วแต่เรานะครับแต่ถ้าอยากให้ render เร็วเนี่ยก็ปรับเป็นค่าปกติแค่จอแค่แค่จอ Full HD ก็พอนะครับจะได้เร็วๆตัว color management เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปสนใจเพราะว่าเวลาเรา export เป็นไฟล์ EXR นะครับตัวเนี้ยจะถูก ignore ทุกอย่างนะครับทั้งหมดก็คือจะไม่มีการใช้ view transform อะไรเลยนะครับสำหรับงานที่ export เป็น OpenEXR นะครับการเอาไฟล์ OpenEXR นะครับเข้ามา Compose Setting นะครับในโปรแกรม Blender นะครับเปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับมาที่แถบ Compose Setting นะครับกดติ๊ก Use Nodes นะครับแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เสร็จลบ Render Layer ออกไปนะครับใส่มานะครับ Image Sequence นะครับแล้วเราก็กดเลือกหานะครับไฟล์ OpenEXR ที่เรา Export ออกมานะครับเลือกทั้งหมดนะครับแล้วก็ดูตามออเดอร์นะครับอันนี้ผมจะใช้ไฟล์เดิมที่ผมเรนเดอร์เอาไว้นะครับต่อเข้ามาที่ Composite นะครับโอเคเซตเพิ่ม Viewer Node ขึ้นมาเพื่อให้เราได้เห็นนะครับผลลัพธ์ผลลัพธ์ไฟล์ OpenEXR นะครับมีข้อดีตรงที่มันจะเก็บค่าแสงนะครับได้100%นะครับแต่ว่าเราต้องตั้งเป็นlossless นะครับมันจะถึงเก็บค่าแสงทุกในช่วงdynamic เนี่ยจะเก็บไว้หมดนะครับแต่ถ้าเราแปลงเป็นไฟล์ PNG หรือ JPEG เนี่ยค่าแสงนะครับ
ในช่วงrange หนึ่งเนี่ยมันจะเสียไปนะครับเราสามารถใส่ฟิลเตอร์หรือ Color Adjust แล้วก็มาที่ Color Correction นะครับเราสามารถนี้ได้เลยปรับค่าสีทุกอย่างได้นะครับแล้วแต่เราอยากจะปรับนะครับแทนที่ว่าเราจะ Export เป็นไฟล์ไฟล์วิดีโอแล้วเอาไปปรับใหม่นะครับในโปรแกรมอื่นๆอย่างเช่นPremiere Pro หรือว่า DaVinci นะครับแล้วก็ใช้Compositing นะครับของโปรแกรม Blender ได้เลยเห็นไหมครับตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำตัว PNG ออกมาเพื่อเทียบถ้าเราปรับนะครับค่าแสงนะครับยิ่งต่ำลงเนี่ยไฟล์ PNG นะครับตัวดีเทลตรงเนี้ยจะหายไปนะครับแต่ถ้าเป็นไฟล์ OpenEXR นะครับค่าแสงนะครับ Data นะครับที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะยังอยู่เหมือนเดิมปกตินะครับโอเค สิ่งที่ผมใช้ก็คือฟิลเตอร์นะครับแกลนะครับให้มันมีแสงขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้แล้วก็เปลี่ยนนะครับแล้วแต่ว่าเราต้องการแบบไหนนะครับแต่ข้อเสียนะครับของCompositing นะครับโปรแกรม Blender เนี่ยมันเล่นเนี่ยมันต้องเสียเวลาโหลดมันไม่ real time มันจะกระตุกนะครับเพราะว่ามันต้องเสียเวลาเรนเดอร์ไอตัว Compositing ที่เราใส่ไปเนี่ยพวกฟิลเตอร์เนี่ย แต่เราก็ดูเป็นแนวทางคร่าวๆได้นะครับเราสามารถใส่ฟิลเตอร์ denoise เข้าไปได้ครับช่วยนะครับถ้าเกิดแบบว่าเรา export ออกมาแล้วเนี่ยยังรู้สึกว่ามันมี noise ตามจุดไหนเราก็ใส่เข้าไปหรืออย่างที่ผมบอกนะครับ color balance exposure gamma นะครับหรือเราไม่ชอบสีตัวเนี้ยเราก็เปลี่ยนได้เห็นไหมครับ เราก็แทบไม่จำเป็นว่าต้องไปเปลี่ยนสีใหม่เลยนะครับใน Shader Editor นะครับเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้อิสระเมื่อเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับตัวนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับไฟล์ format นะครับเป็นวิดีโอเลือก output folder ด้วย encoding ที่ผมใช้นะครับเป็น MP4 นะครับแล้วก็เป็น lossless quality นะครับ encoding speed เป็น slow rate นะครับโอเคแต่ค่าพวกเนี้ยลองไปปรับเล่นกันได้นะครับอันนี้ผมไม่ใช่เป็นค่ามาตรฐานนะครับอันนี้แค่ค่าที่ผมใช้เฉยๆอันนี้เลยนะครับอ่าอันเนี้ยผมก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในการใช้ Geometry Nodes ในขั้น Advanced กันมากขึ้นแต่จริงๆผมจะบอกว่ามันไม่ได้ Advanced ขนาดนั้นเพราะผมยังอยู่ในเรื่องของ Instant on Point แต่เพียงแค่ว่าผม Instant on Point ถึง3ครั้งด้วยกันนะครับเพียงแค่เราต้องรู้ลำดับนะครับในการจัดวางนะครับว่าเราจะวางตัวโหนดเนี่ยไว้ยังไงเราต้องคิดก่อนว่าสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยเป็นยังไงให้เราภาพร่างขึ้นมาคร่าวๆก็ได้ในหัวหรือว่าจะร่างขึ้นมาในกระดาษก็ได้นะครับแล้วเราค่อยแก้โจทย์ไปทีละขั้นอย่างผมสรุปให้ฟังอย่างโปรเจกต์ตัวเนี้ยผม
อยากให้ตัวลูกบอลลูกบอลแสงเนี่ยมันวิ่งไปตามเคอร์ฟผมก็ต้องแก้ปัญหาตรงนี้ก่อน โดยการต่อให้มันวิ่งตามเคอร์ฟให้ได้ขั้นตอนต่อมาผมก็จะเอา instant on point เนี่ยมา instant กับไอตัวเคอร์ฟนี่เพื่อสร้างเป็นลูกกลมๆนะครับรอบนอกนะครับเป็นเหมือนโดนัทนะครับโดนัทลิงอย่างเงี้ยผมก็แก้โจทย์นี้เสร็จง่ายๆแล้วก็ใช้ปิดท้ายด้วย geometry proximity นะครับเพื่อเล่นกับสเกลเวลาลูกบอลแสงมันวิ่งไปตามเคอร์ฟเรื่อยๆนะครับให้เราค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละจุดแรกๆอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับที่ผมสอนการเรียน topology นะครับเราต้องฝึกบ่อยๆโหนดพวกเนี้ยถ้ามันไม่ได้แบบขั้นแอดวานซ์แบบมืออาชีพขนาดนั้นน่ะเราจะใช้โหนดซ้ำๆกันไปมามันจะอยู่กันแค่นี้แหละครับในงาน motion graphic จะไม่มีอะไรอ่าลึกมากขนาดนั้นนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ